รอบแรกขึ้นพลาดหมดเลยโอ้โหหลบใช้ได้เลยว่ะยังไงดีครับผมปล่อยรัวๆเลยมาชิดตัวได้แล้วด้วยนะครับยังไม่ตายเลยสักตัวเอาแล้วไงโอ้เหมือนจะทีเดียวไม่ตายครับผมเวลาโดนทุบนะโอ้โหเราชนะทางท่าก็คือต้อง2ทีผิดคาดผมนึกว่าจะทุบเดียวหายสวัสดีครับมาพบผมไมโครนชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากเราทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพไปพอสมควรแล้วถึงตาเรนเจอร์คู่รองกันบ้างครับในรอบนี้ตัวแรกขอเป็นเทสลากันก่อนเลยครับเรนเจอร์สายพลังท่าน้ำเพราะว่าโดยปกติแล้วเรนเจอร์คู่รองที่เป็นสายพลังมักจะใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับไหนดูซิว่ารอบนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านั่นเองนะครับพลังโจมตีรวมครับผมให้มาอยู่ที่1ล้านครับและพลังชีวิตให้มาอยู่ที่เกือบ10ล้านนั่นเองถือว่าเป็นสเตตัสที่ไม่ได้สูงมากแต่สูงอยู่ในระดับคู่รองนั่นเองนะครับแต่หากเทียบคู่เทพไม่ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็ความเร็วในการโจมตี105ครับถือว่าเร็วพอสมควรระดับหนึ่งนะแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่118ถือว่าวิ่งได้ไวพอสมควรระยะยืนเป็นตัวชนใกล้ครับ60จุดเนาะส่วนที่เหลือครับบอกได้เลยว่าปกติทั่วไปเลยก็คืออัตราใช้สกิล2สกิลเท่ากัน 30% คูลดาวน์สกิลที่1 12วิคูลดาวน์สกิลที่2 9วิและหลบสกิลไม่ให้มาเลยความแม่นยำสกิลในร่างไฮเปอร์ติดตัวอยู่แล้ว 20% ต้านสกิลติดตัวอยู่แล้วสำหรับสายพลัง 30% และคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,290 นั่นเองนะครับโดยสกิลของเขาครับสกิลที่1ครับผมเป็นการทำดาเมจ40เท่าพร้อมกับดีบัฟ2อย่างนั่นก็คือลดอัตราการใช้สกิลของศัตรู40%พร้อมกับลดความแม่นยำสกิลศัตรูอีก 30% นั่นเองเนาะส่วนสกิลที่2นะครับเป็นสกิลบัฟเกราะเลือดอีก4เท่าบัฟต้านสกิลและหลบสกิลอีกอย่างละ 50% นั่นเองครับโดยรวมก็เป็นเรนเจอร์ทั่วๆไปนะครับที่อาจจะไม่ได้มีดาเมจทะลุอมตะหวังพึ่งพางไม่ได้สักเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันเป็นแค่สายพลังเนาะเรามาเน้นยืนถึกยืนทนครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่ามันจะถึกทนพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่ได้ถึกมากมายเนี่ยอย่างน้อยก็มีความสามารถออกปฏิบัติการรอบสังหารแบบไม่มี plus นั่นเองนะครับโอกาสติดใน PVP ประมาณ 35% เท่านั้นเองเนาะอาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่ก็อย่างน้อยมีดีกว่าไม่มีนั่นเองซึ่งถ้าหาคอมโบความสามารถ9ดาวทางด้านของ Pre Chief 2นี่บอกได้เลยว่าน่าจะใช้งานได้ดีนั่นเองครับหรือว่าใครอยากเอามาใช้แล้วการหยุด5 วิก็ได้เช่นเดียวกันนะส่วนระบบพรสวรรค์ครับน่าจะธรรมดาทั่วๆไปเพราะเป็นเรนเจอร์คู่รองสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ของเขาคือระหว่างการต่อสู้ครับจะลดเวลาคูลดาวน์สกิลอีก1วินาทีเท่านั้นนั่นเองเนาะไม่มีอะไรพิเศษเลยส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็ธรรมดาทั่วๆไปสำหรับสายพลังเนาะมีเพิ่มต้านสกิล 20% รวมเป็น 50% สามารถใส่ต้านสกิลแค่1จุดก็ครบ100ได้ง่ายๆแล้วนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องหาใส่เพิ่มถึง2จุดนะครับผมส่วนขั้นที่3ขั้นที่4ก็ทั่วไปครับเพิ่มพลังโจมตีกายและเพิ่มพลังชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องปลดพรสวรรค์แต่อย่างใดเนาะขึ้นอยู่ความชอบเลยครับคุณเปิดได้มาเยอะอยากปลดพรสวรรค์เอามาลองใช้งานก็ไม่มีปัญหาหรือใครจะเปิดเอามาแค่สะสมเท่ๆก็ไม่จำเป็นต้องปลดพรสวรรค์ก็ได้และเกียร์ที่เราใส่ให้ใส่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยแน่นอนชิ้นที่1ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์พลังชีวิตลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับพวงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกต้านสกิลปิดท้ายด้วยสร้อยคอมังกรครามปีใหม่ครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่นั่นเองเนาะมีสกิลพัดเพิ่มเติมเพิ่มพลังชีวิตอีก N% เข้าไปด้วยนั่นเองครับน่าจะบัฟได้ถึกมากยิ่งขึ้นนะฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับผมไปลองเทสในสเตจหลักเลยดีกว่าว่ามันจะถึกทนในระดับไหนกันนั่นเองครับกับด่านเจ้าประจำครับผม396มาตีกับบอลนกกันนิดหนึ่งดูซิว่ามันจะหลบเก่งหรือเปล่านั่นเองเนาะส่วนเรื่องดาเมจคงไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะเราไม่ได้ใส่พลังโจมตีนั่นเองนะครับอาจจะตีอภิมหาเบาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวมันไม่มีทะลุอมตะในตัวอยู่แล้วด้วยจะไปหวังใช้งานจริงใน PVP คงจะยากนิดหนึ่งนะครับมาไหนดูดิความถึกมันเป็นยังไงนะครับไม่มีการบัฟหน้าป้อมด้วยนะครับแล้วบอลนกฟาดลงไปโอเคขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าโดนดาเมจตีปกติก็เข้าคริรัวๆอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทางดาเมจสกิลนี่เหมือนจะขึ้นพลาดรัวๆอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้รอบแรกยังไม่เห็นการออกสกิลเลยมาเทสรอบ2กันหน่อยดูซิว่ามันออกสกิลเป็นยังไงกันบ้างนะครับลอยมาอย่างรวดเร็วเลยเนาะเข้าตำแหน่งต่อยไปก่อน1หมัดลดไปแค่เนี้ยเวลาไม่ใส่พลังโจมตีนี่ลดน้อยเหลือเกินนะครับผมไม่เป็นไรครับผมปล่อยเพิ่มหน่อยอยากดูสกิลบัฟนิดนึงเนาะมาปล่อยมารัวๆขอบัฟหน่อยดิเพราะว่าเมื่อกี้แอนิเมชันการออกสกิลดาเมจนี่เร็วมากนะครับผม
ถอยหลังนิดนึงแล้วต่อยออกไปเลยนะครับค่อนข้างไวมากนะเหมาะกับการใช้งานจริงในปัจจุบันอยู่พอสมควรส่วนสกิลบัฟเนี่ยยังไงสิบัฟให้พี่ดูหน่อยสักรอบหนึ่งจะได้ไหมนี่ปล่อยมาเยอะนะยังไม่บัฟเลยเหรอโอเคบัฟเรียบร้อยแล้วนะครับติดหัวไวเช่นเคยนะเหมือนกับคู่เทพเลยนั่นเองเนาะแต่เพิ่มเติมก็คือผมมองเห็นว่าตีมาขนาดนี้แล้วบอนกยังตีและขึ้นพาดรัวๆอยู่เลยเหมือนจะหลบเก่งกว่าคู่เทพซะอีกนะเนี่ยโอ้โหถ้าอย่างน้อยเอาแฝงนี้ไปใส่ในคู่เทพนี่คู่เทพน่าจะเก่งกว่านี้เยอะเลยนะครับเสียดายเหมือนกันโคโรโบรอบนี้ต่อมาเทสความแม่นที่ด่าน408กันบ้างว่าจะเหมือนทั้งโคโรโบเลยหรือเปล่าที่ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่กลางๆนะครับมาปล่อยมาแล้วครับเทสลาตัวแรกยังไม่ออกสกิลไม่เป็นไรปล่อยเรื่อยๆเลยกันบัฟเรียบร้อยแล้วครับผมในรอบนี้หมัดขวาตรงไปโอ้โหพลาดรัวๆเลยเมื่อกี้นี้พลาดแบบเห็นชัดแจ๋วเหมือนคู่เทพเลยนะครับผมความแม่นยำนี่หลอยถ้อยมากนะผมปล่อยเพิ่มหน่อยดูดิศัตรูนี่ยืนกันเป็นกระบือขนาดนี้ยังต่อยเข้าก็กลางๆแล้วกันนะครับเหมือนคู่เทพเป๊ะนะและปิดท้ายด้วยด่าน444ครับดูซิว่าจะทนรับดาเมจบอสห้องแลบไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสกิลบัฟมันกว้าง270จุดนะอาจจะไม่กว้างมากมายนะเพราะว่ามันยืนกลุ่มหน้าด้วยอาจจะบัฟไม่ถึงกองหลังนั่นเองเนาะส่วนสกิลดาเมจของมันนี้จะต่อยกว้างทั้งหมด300จุดเท่านั้นเองเนาะก็เลยคาดหวังอะไรมากไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับเน้นเอามายืนถึกยืนทนอย่างเดียวเลยก็ขึ้นพาดรัวๆอยู่เหมือนกันเนาะส่วนใหญ่จะตายเพราะเดเมจตีปกติมากกว่าท่าทางแล้วจะรับเดเมจพวกกับปะไม่ไหวนะครับแต่ว่าพอมาเป็นหมู่คณะก็ยืนนานอยู่นะโปรดิดานนี้ตีแรงนะครับผมไม่คิดว่าจะยืนรอดปลอดภัยได้เยอะได้นานขนาดนี้อยู่เหมือนกันพอเป็นไปได้ครับในการใช้งานจริง PVP นะดังนั้นขออนุญาตจับมา PVP 1 ต่อ 1เริ่มต้นกันด้วยเรนเจอร์ไหวพริบธาตุไฟกันก่อนนะครับอย่างชีองเลยเนาะขอข้ามเมกูมินไปเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยตัวนี้มันก็ใหม่กว่าแล้วก็มีข้ามกลุ่มหลังด้วยน่าจะมีการใช้งานเยอะในปัจจุบันมากกว่านั่นเองเนาะก็ขอเป็นตัวแทนธาตุไฟไปเลยละกันนะครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะไหนดูซิว่าเราเป็นเรนเจอร์ชนะทางธาตุและเป็นสายพลังเนี่ยจะรับดาเมจได้ขนาดไหนเมื่อเจอ9ดาวแม็กรอบแรกขึ้นพลาดหมดเลยโอ้โหหลบใช้ได้เลยว่ะยังไงดีครับผมปล่อยรัวๆเลยประชิดตัวได้แล้วด้วยนะครับยังไม่ตายเลยสักตัวเอาแล้วไงตีปกติเอาเจ็บอยู่ครับผมมีตายให้เห็นเกิดขึ้นและสกิลโอ้โหยังสตันไม่โดนเลยสตันโดนแล้วครับรอบแรกนะติดกระดิ่งเต็มเลยแล้วยังไงเหมือนจะโดนแค่รอบเดียวโอเค2รอบใช่ไหมโอเค2รอบติดครับถึงจะตายโอ้ไม่ธรรมดาเทสลาผมนึกว่าจะเปรี้ยงเดียวจอดเพราะว่าอย่าลืมนะชิอองนี่9ดาวแม็กนะและอีกอย่างหนึ่งคือใส่จอดทักษะด้วยมีอัปเกรดท่าด้วยผมนึกว่าจะเปรี้ยงเดียวล่วงไปเลยนะครับแต่นี้ได้2ทีเกินคาดมาหน่อยนะครับนึกว่าคู่รองตัวนี้จะไม่ได้ถึกขนาดนั้นก็พอใช้งานได้อยู่ตัวถัดมาครับเป็นรูเดียสนะครับผมเรนเจอร์ไหวพริบธาตุไม้ที่เราแพ้ทางธาตุนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่จอดทักษะเนาะใส่แค่โดยนอนกับอัปเกรดธาตุก็พอไหนดูซิว่าเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่าเพราะว่าตัวจินซีนี่ยังลงไปนอนเลยนะครับผมแม้กระทั่ง9ดาวแม็กก็ตามนะมารูเดียสยิงโอ้โหให้หลบเก่งใช้ได้เมื่อกี้ตัวแรกตายไปเลยครับน่าจะเปรี้ยงเดียวจอดนะยิงอีกทีดิโอเคเหมือนจะโดนหินเสียบตายซะเยอะนะครับโดนสว่านมองไม่เห็นเลยมองไม่ทันส่วนใหญ่จะหลบได้โอ้โหเรื่องหลบสกิลที่ยอมรับจริงๆจากใจหลบเก่งกว่าคู่เทพเยอะนะครับจากที่ดูมาเนี่ยทุกคนเห็นด้วยเหมือนกันไหมจากนั้นตามมาด้วยคังุระครับเรนเจอร์ไหวพริบน้ำกันบ้างนะครับผมใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุคราวนี้เจอธาตุเสมอทางกันบ้างดูซิว่าเราจะเปี้ยงเดียวจอดไหมแต่ไม่ควรนะครับแต่ว่าคังุระมัน9ดาวแม็กโนแล้วก็มันขึ้นชื่อเรื่องดาเมจอยู่แล้วโอ้โหเปี้ยงเดียวจอดเลยว่ะแรงจริงครับสำหรับดาเมจคังุระนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงหลบได้อยู่ติดร่มเหรอสรุปทีเดียวไม่ตายเหรอหรือยังไงนะครับไม่แน่ใจนะทีเดียวไม่ตายครับผมโอเคทีเดียวไม่ตายนะแสดงว่าดาเมจที่รุนแรงอย่างคังุระก็ยังรอบเดียวไม่ตายนี่มันไฮเปอร์แม็กเองด้วยนะครับไม่ธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเมื่อกี้นี้รอบแรกๆว่าทีเดียวตายเป็นเพราะว่าตัวมันโดนยิงล่มปกติใส่ก่อนนะครับแล้วค่อยดาเมจสกิลเลยเปี้ยงเดียวจอดนั่นเองต่อมาเจอแสงมืดกันบ้างครับไหวพริบธาตุแสงอย่างบาวร็อกนั่นเองมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนมี N% ดาเมจเจอเรนเจอร์เสมอทางธาตุอีก1ครั้งครับดูซิว่าบาวร็อกจะเอาลงหรือเปล่าตุ้มโอเคขึ้นหัวกะโหลกครับไม่ตายในดอกเดียวแต่2ดอกเหมือนจะบินนะแต่ว่ามันพลาดรัวๆดีจังเลยชอบตรงจุดนี้นี่แหละครับถ้าเอาไปให้จินซีบ้างนี่แบ่งไว้หน่อยได้ไหมมันจะได้เก่งขึ้นกว่านี้คนจะได้แบบ
อยากได้กันจะได้ไม่มีข้อคอรหาแบบทุกวันนี้นะช่วยบัฟหน่อยเถอะ GM นะแต่เสมอทางธาตุที่เราเทสกันไปเนี่ยไม่มีเจาะทักษะเลยคราวนี้ถ้าเป็นเสมอทางธาตุอย่างบอสมืดแต่มีเจาะทักษะเสริมเข้ามาแล้วมีอัปเกรดธาตุแล้วก็มีแน่นอนจะเป็นยังไงปล่อยออกมาเลยครับผมไหนดูสิว่าจะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์กันเอาไว้หรือเปล่านะครับผมขึ้นถังและยิงเข้าไปดอกเดียวบินนะครับผมโอ้โหแล้วก็ยังมีหลบได้ค่อนข้างดีด้วยนะถัดมาจะมาเจอกับสายว่องไวธาตุไฟกันบ้างอย่าง Power เองที่ขึ้นชื่อว่าดาเมจรุนแรงมากๆสำหรับเรนเจอร์ยุคใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีลดต้านติดมาด้วยนั่นเองครับแล้วก็สเตตัสสูงเป็นพิเศษเนาะเราใส่ทั้งโดนแน่นอนนะครับและเป็น N% Damage ด้วยมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะแม้เราจะชนะทางธาตุแต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้เกิน1ทีนะเอามาลองดูแล้วกันว่าจะทุบเป็นยังไงเพราะฝั่งตรงข้ามก็9ดาวแม็กด้วยนะครับผมยังไงทีเดียวบินโอ้โหแล้วก็เฮ้ยรับทางคริได้ด้วยเฮ้ยนานอยู่นะดูดิปลาหอกมาคือขึ้นคริรัวๆนะครับแล้วก็โดนทุบก็หลบได้ค่อนข้างเยอะเฮ้ยบางตัวไม่ตายว่ะยังไงวะเนี่ยสรุปมันทีเดียวตายไหมทุกคนเริ่มไม่แน่ใจนะเหมือนจะทีเดียวไม่ตายครับผมเวลาโดนทุบนะตอนแรกๆที่มันทีเดียวตายน่าจะเป็นเพราะว่าโดนคริหรือว่าโดนจรวดเข้าไปด้วยมันก็เลยทีเดียวแตกนะครับแต่ว่าต้อง2ทีครับผมเอาเรื่องนะโอ้โหเราชนะทางท่าก็คือต้อง2ทีผิดคาดผมนึกว่าจะทุบเดียวหายนะครับผมถัดมาขอจับมาเจอกับปะบ้างดีกว่าตัวแทนดาเมจทางคริเลยละกันเนาะเพราะเมื่อกี้นี้เหมือนจะพอรับจาก power ได้แต่ตัวนั้นไม่มีบัฟดาเมจทางคริให้มันหนักมากขึ้นเนาะก็เลยเป็นคริจากสเตตัสรอบนี้มีคริจากสกิลบัฟด้วยนั่นเองครับส่วนการใส่เกียร์ก็เต็มเหมือนเดิมแน่นอนครับมีทั้งโดนแน่นอนนะครับมีทั้ง N% Damage มีทั้งอัปเกรดท่ามีทั้งเจาะทักษะสกิลดาเมจก็ไม่เบาไหนดูสิว่าจะรับทีมได้กี่น้ำกันเชียวนะครับบาทากับปะคริทีเดียวบินต่อมาเรามาลองเล่น PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าครับตาแรกครับผมโอ้โหเจอลีกมาสเตอร์1เลยนี่ต้นสัปดาห์นะครับผมเจอตึงและ9ดาวแม็กด้วยมีตัวใหม่ด้วยจินซีโอ้โหเกียร์จัดเต็มเหมือนเคยนะครับเอามาลองดูกันดีกว่าว่าจะสู้เป็นอย่างไรครับผมสำหรับเทสลาจะพอยืนอยู่รอดไหมเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะในตำแหน่งตัวของชีอองนั่นเองครับมาลองดูดีกว่าว่าจะเหลือรอดสักตัวดังไหมนะครับผมส่วนใหญ่ก็มาเป็นตัวชนถึกทนอย่างเดียวเนาะอย่างอื่นก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับมาลีกสูงแบบนี้ไม่คิดว่าจะรอดเพราะว่ากับป่าเพียมนะครับเมื่อกี้เทสกับป่าเห็นชัดกันไปแล้วนะก็ต้องหวังพึ่งเจ้ายออย่างเดียวแล้วละครับผมพายุออกไปก่อนแล้วกันขอพื้นที่คืนนิดนึงมาซะเร็วเชียนะโอเคออกกันอยู่หน้าบ้านครับแบบนี้แช่แข็งไปเลยครับผมลืมไปเขามีรอนนี่ว่าอาจจะทำให้ฝั่งเราสู้ลำบากนะครับเจอรอนนี่โอกาสแพ้สูงมากเพราะมันโคตรอภิมหาป่วนกระเด็นสายว่องไวนะครับยิงกันยับหายหมดทีมเลยเทสลาเดินออกมาจากหน้าป้อมคือตายทันทีและเรียบร้อยตามเมื่อกี้อาจจะโหดเกินไปหน่อยคราวนี้เบาลงมาหน่อยครับผมไม่ใช่9ดาวแม็กทั้งทีมนะครับก็สักครึ่งทีมแล้วกันแล้วก็มีจินซีแค่ไฮเปอร์แม็กเท่านั้นเองครับมาดูกันสิว่าจะพอสู้ไหวหรือเปล่าในรอบนี้นั่นเองครับผมลุยมาปล่อยออกไปก่อนเลยครับผมจังหวะแรกนะแล้วก็เปลี่ยนทีมนิดนึงโอเคจากนั้นกดออโต้เลยครับผมให้บอทมันเล่นเอานะจะพอไหวไหมเนี่ยใช้ออโต้เนี่ยพอได้อยู่ไหมโอเคบอทพายุมาก่อนครับจังหวะแรกเพราะว่าเราวิ่งไปชิดบ้านเร็วด้วยการกระโดดข้ามกลุ่มหลังโอเคอมตะไปก่อนนะครับบอทนี่เหมาไอเทมสักเกี้ยงเลยจากนั้นเราพายุสวนเลยครับผมเทสลาเป็นยังไงวิ่งปื๊ดมาแล้วครับผมจังหวะแรกยังอยู่ครบ2ตัวเวลาศัตรูยังไม่ตีมันก็ยังยืนอยู่รอดนะแล้วก็ถ้ามันหลบได้ก็น่าจะยังรอดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหลบไม่ได้คือแตกเหมือนจะโดนลำนำด้วยนะครับผมหันมาตีพวกเดียวกันเองทั้งนั้นนะโอเคเหมือนจะหายหมดแล้วนะครับผมตายหมดเละนะเพราะว่าดอกเดียวบินนะครับในลีกระดับสูงยืนไม่อยู่หรอกแต่ว่าถ้ามันหลบได้ก็พอจะเข้าตำแหน่งได้อยู่บ้างนั่นเองดูดิขึ้นพาดรัวๆอยู่กันเห็นไหมก็ยังได้ยืนอยู่เห็นไหมโอ้โหผิดคาดเหลือเชื่อว่ะโอ้โหแค่ไฮเปอร์นะเนี่ยพอเล่นได้นะพอเล่นได้ขำๆนะครับแต่ว่าจะดีก็ต้องหลีกล่างเท่านั้นแหละครับหลีกสูงก็ไม่ไหวเนาะพูดกันตามตรงนะครับส่วนใหญ่เอามาเท่อย่างเดียวนะยังไงดีเทสลาเฮ้ยมันยังเหลือรอดว่ะยังเหลือรอดไว้ผิดคาดถ้าไม่ใช่9ดาวแม็กทั้งทีมก็พอจะยืนได้บ้างนะครับแล้วยังไงเนี่ยสุดท้ายจะแพ้เลยเนี่ยเอาแช่แข็งไว้หน่อยครับผมจะสู้ไหวไหมเนี่ยโดนหยุด5วิเยอะเกินไปนะครับเลยทำให้สู้ไม่ได้นะเมื่อกี้มัวแต่มองเทสลานะครับสุดท้ายแพ้เหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรนะมาดูเทสลาขำๆแล้วกันนะครับอย่าคิดมากก็โอ้โหพอโดนยัดหน้าบ้านก็ไม่ทันปล่อยเลยนะครับคือยืนหน้าบ้านคือตายเลยนะโอ
โอ้โหแต่ก็มีตัวที่หลบได้อยู่นะเนี่ยดูดิมีตัวที่ยืนได้บ้างแล้วเนี่ยเห็นหัวน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินน้ำตาลบทสรุปการใช้งานเจ้าเทสลาสายพลังธาตุน้ำก็เกินคาดไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับจากที่คิดว่าควรจะตุ้มเดียวหายก็ยืนรอดในบางครั้งนะครับหรือว่าบางทีที่คิดว่าไม่น่าจะหลบได้เยอะดันหลบได้เยอะกว่าคู่เทพซะอีกนะครับผมก็ถือได้ว่าพอจะใช้งานได้ในลีกที่ไม่สูงมากมายนักเนาะสักประมาณเพชร3ลงไปแล้วกันเนาะเพชร2นี่อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับแต่น่าจะพอถูถ่ายใช้ได้อยู่นั่นเองนะส่วนความจำเป็นในการเปิดก็ขึ้นอยู่กับความชอบล้วนๆเลยครับผมนะอยากเอามาสะสมก็เปิดได้ไม่อยากมาสะสมก็ข้ามๆไปก็ได้นั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เท่นะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย